ทุกคนเนาะมื้อนี้มาสรุปผลงานของพวกเรา3 คนเนาะวิเชียรกัดจัดต้อยวายโอ้ซ้ำมื้อนั้นพุ่นได้นี่แต่มันมื้อนี้มันใช้งามนี่มีตัวงามสรุปผลงานของมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะหาอยู่หากินบ่เคยด้านเนาะผู้ใดสนใจมาทักหาได้เลยหมายรับหมายสนใจมาสนเอามันรับบ่ไหนวะฝากกดไลค์กดใจกดแชร์ให้ได้ทุกคนเด้อผู้ใดสนใจคลิปสไตล์นี้เนาะบ้านนอกบ้านนาหาอยู่หากินไปแล้ว